ก็เพราะว่าผมเกิดมาไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเหมือนใครนี่ครับมีแค่ใจกับร่างกายที่พร้อมจะเผชิญกับโชคชะตาสองแขนสองขาพร้อมสู้กับการไขว่คว้าหาเงินงานหนักก็สู้ครับงานเบาก็ลุยเหนื่อยก็ไม่เคยท้อหนักก็ไม่เคยถอยสมองสั่งใจใจสั่งกายทำใจให้สบายต่อให้เหนื่อยกายผมก็ทำได้จนมันสำเร็จแล้วครับเขาบอกว่าอุปสรรคมีไว้พุ่งชนแต่สำหรับความจนก็ต้องทนสู้กันไปนะครับเงินเก็บในบัญชีอาจจะยังไม่มีถึงมือ